ในวันนี้ถ้าเป็น Client Task มันจะเน้นพวกตัวงานที่ทำงานเป็นหลักนะครับส่งไปทำงานให้กับฝั่งตัวเครื่องปลายทางที่มันจะมีให้ตั้งค่าได้มากมายอย่างก่อนที่ยกตัวอย่างไปคือเรื่องของตัว Software Install กับตัวของ Product Activation ส่วนนี้จะเป็น2ตัวที่เราจะใช้งานกันเป็นบ่อยๆเลยนะครับแต่อย่างของตัวอื่นๆถ้าเกิดจะลองแนะนำดูว่ามีไหนน่าใช้งานไหมตัวนี้ครับคือตัวของ Display Message เป็นการส่งข้อความ pop up ไปที่หน้าเครื่อง user ครับเผื่อว่าเรามีความจำเป็นที่ต้องส่งข้อความไปก่อนเพื่อให้เขาหยุดทำงานก่อนหรือว่าเราจะต้องขอเขาอนุญาตเช็คบางอย่างก่อนส่งอย่างนี้ไปบอกก็ได้นะครับแบบนี้เลยหรือว่าเป็นเรื่องของตัวการสั่งล็อกเอาท์โดยใช้ทาร์กแบบนี้ก็ได้นะครับผมนี่ครับการสั่งเรื่องของตัว isolate network แบบเป็นหลายๆเครื่องก็ทำได้เลยสั่งเรื่องของตัวการสแกนจากทาร์กก็ได้เหมือนกันหรือว่าอีกตัวหนึ่งครับก็เป็นตัว Task Software Administrator ครับผมเลือกแล้วผมก็คลิกที่ตัว Setting มาครับเราก็คลิกกันเลยครับว่าเป็นตัว Application Form List นะครับพอคลิกขึ้นมาตรง Choose Package นี้ได้เลยนะครับคลิกเปิดขึ้นมาปึ๊บซึ่ง list ทั้งหมดตรงนี้นะครับมันจะเห็น list นะครับได้จากการที่ตัวของ Agent นะครับมันไปทำการตรวจสอบโปรแกรมบนเครื่องของเราในองค์กรของเราครับว่ามันมีซอฟต์แวร์อะไรบ้างนะครับคือหรือว่าบางทีทางผู้ควบคุมที่เทรนอยู่ตรงนี้ครับคือบางทีอาจจะเปิดคอนโซลควบคุมผมด้วยแล้วงงว่าทำไมบางทีซอฟต์แวร์นี้เราไม่มีทำไมคุณมีมันเนี่ยครับเพราะว่าบางทีมันกับว่าทางตัวของเอเจนต์มันไปทำการสแกนในส่วนของตัวองค์กรเรานะครับผมว่ามันมีซอฟต์แวร์อะไรบ้างแล้วทีนี้ครับข้อเสียอย่างหนึ่งคือเหมือนกับว่าณตอนนี้มันยังไม่มีปุ่มเซิร์ชนะครับเรายังไม่สามารถเซิร์ชเรื่องของตัวชื่อโปรแกรมได้แต่ว่าเราเหมือนกับเราต้องทำการเลื่อนหาเองครับว่าจะเป็นตัวซอฟต์แวร์ไหนบ้างที่เราต้องการทำการถอดว่ามันมีให้เราถอดได้หรือเปล่านั่นเองอย่างตัวอย่างครับผมยกตัวอย่างว่าผมอยากสั่งถอนตัวของตัวนี้ครับที่เป็นตัว Forti Client ซึ่งด้านหลังเห็นไหมครับมันจะมีเป็นเวอร์ชันกำกับอยู่แต่เราไม่จำเป็นต้องสนใจเวอร์ชันนะครับผมเราคลิกมาได้เลยปึ๊บแล้วก็โอเคสังเกตด้านล่างครับว่ามันยังมีเป็นตัวเวอร์ชันอยู่ให้เราทำการติ๊กที่ตัวของปุ่มเสือไฟเลยมันจะปรับเวอร์ชันเป็น all ครับความหมายก็คือว่าขอแค่ให้ตัวคักตัวนี้เข้าไปสแกนบนเครื่องถ้าเกิดเจอ Forti Client เนี่ยไม่ว่าจะเวอร์ชันอะไรก็ตามช่างมันถอนออกให้หมดเลยครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ปรับเรื่องของเวอร์ชันเนี่ยมันก็จะฟิกเฉพาะว่าจะถอนได้แค่เวอร์ชันนี้เท่านั้นเป็นแบบนี้เลยซึ่งทีนี้ครับสมมติว่าตัว Forti Client เนี่ยมันดันติดพาสเวิร์ดป้องกันตัวโปรแกรมอยู่ถ้าเราส่งทักไปเพลียๆแบบนี้เลยยังไงก็จะถอนไม่ออกนะครับถ้าเกิดตัวโปรแกรมติดพาสเวิร์ดเรารับทราบเรื่องของตัวพาสเวิร์ดดีเราต้องระบุในช่องของตัวที่เป็น uninstallation parameter ด้วยลักษณะการระบุลงไปครับคือเราต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ทั้งหมดนะครับที่เป็นคำว่า password นะครับผ่านกับแบบสิ่งทั้งหมดลงไปคือหมายเท่ากับแล้วค่อยตามด้วยตัวของ password จริงๆของตัวโปรแกรมนั้นๆนะครับแบบนี้เลยถ้าเกิดว่าเรากลัวลืมการตั้งค่าเราเอาเมาส์ครับมาชี้ที่ตัวของ question mark ได้เลยไม่ต้องห่วงครับมันมีบอกอยู่เลยว่าเราต้องใส่เรื่องของตัวเงื่อนไขแบบไหนนะครับประมาณนี้เลยทาร์กก็รวมจะเป็นประมาณนี้ครับเราจะใช้งานกันเป็นหลักๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรากด finish ใช่ไหมครับแล้วมันจะมีเป็น pop up ขึ้นมาถามเรื่อง trigger แต่ถ้าเรากด cancel ล่ะนี่เป็นกรณีถ้าเกิดเรากด cancel นะครับตัวเทมเพลตของตัว task เนี่ยมันก็จะมาตกอยู่ในหน้า task แบบนี้ทางด้านขวามือซึ่งตัวแรกที่ผมสาธิตให้ดูคือ task ที่ผมตั้งชื่อว่า install นะครับเป็นตัวนี้มันยังไม่ทำงานอยู่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานซ้ำทำยังไงดีก็คือเราจะมาที่ตัวของ3จุดด้านหน้าชื่อ task ครับคลิกปุ๊บเลือกเป็นคำว่า run on นะครับ run on ที่เป็นเครื่องหมายเหมือนกับว่าวิ่งโหลดไปมาครับตัว run on ปุ๊บเท่านี้เลยครับผมมันจะกลับมาหน้าให้เราทำการเลือก target เหมือนเดิมเลยเหมือนที่เราคลิกตัวของ create trigger เลยที่เราข้ามหน้าตัวนี้ได้เลยมาเลือกที่ตัวของตัว target ได้เลยว่าต้องการทำแบบไหนดีนั่นเองนะครับแบบนี้เลยเห็นไหมครับตัวถัดมามันจะเป็นตัวของ server task server task มันจะเน้นพวกงานที่ค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งนะครับผมซึ่ง server task เราจะไม่ได้ใช้กันบ่อยๆแต่ว่าเราอาจจะมีโอกาสได้ใช้งานในอนาคตที่จะแนะนำเลยคือเรา new ขึ้นมาแล้วก็ server task ด้านล่างนะครับ server task ความแตกต่างเห็นไหมครับว่ามันจะมีให้เราติ๊กเช็คบ็อกถ้าเป็นฝั่ง server task client task เนี่ยเรา setting เสร็จปุ๊บเราคลิก finish task ทำงานเลยแต่ฝั่ง server task จะไม่ทำงานนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ติ๊กที่ตัวของ run task ตรงนี้เราต้องมาติ๊กเช็คบ็อกครับหลังจากนั้นพอเราคลิก finish มันจะทำงานให้เราเลยตัว task ที่เราจะแนะนำนะครับคือตัวของที่ชื่อว่า rename computer ต้องแจ้ง
ก่อนว่า rename computer เนี่ยครับมันจะไม่ได้ทำการไปเปลี่ยนชื่อเครื่องปลายทางให้เรานะครับแต่ว่าเผื่อว่าในองค์กรเราเนี่ยมีนโยบายมี policy ว่าเดี๋ยวปีเนี้ยเราต้องจัดกรุ๊ปใหม่ต้องจัดเครื่องใหม่นะเราจำเป็นต้องมาพิมพ์เปลี่ยนชื่อเครื่องด้วยนะทีนี้เหมือนกับว่าพอปลายทางเราแก้ชื่อเครื่องไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าที่ตัวหน้าคอนโซลเนี่ยชื่อเครื่องมันยังเป็นชื่อเครื่องเก่าอยู่นะครับมันยังไม่ใช่เป็นชื่อเครื่องใหม่มันจะไม่เปลี่ยนอัตโนมัติทีนี้มันก็เกิดปัญหาแล้วครับว่าแล้วเราจะมีเนตยังไงเนี่ยเพราะว่าเราจำชื่อเครื่องมันมั่วไปหมดเลยเราจะรู้ได้ไงว่านี้คือเครื่องไหนไม่ต้องกังวลครับว่าเราใช้งานเป็นตัวทาร์กที่ชื่อว่าเซิร์ฟเวอร์ทาร์กที่เป็นตัว rename computer เลยมันก็จะทำการไปซิงค์ครับเรื่องของตัวชื่อที่เรามีการเปลี่ยนใหม่ครับมาให้กับหน้าคอนโซลเองเลยมาที่ตัวของ setting ครับเราเลือกปุ๊บตรงกรุ๊ปแนะนำว่าเรา select แล้วก็เลือกเป็นกรุ๊ป all เลยให้มันกว่าทุกเครื่องเลยครับซิงค์หาทุกเครื่องเลย rename base นะครับเราเลือกได้ว่าจะให้มันอ้างอิงเรื่องชื่อจากตัวของโดเมนเลยหรือว่าจากแค่เฉพาะตัวคอมพิวเตอร์เนมก็ได้นะครับแบบนี้เลยส่วนอีกตัวหนึ่งครับคือตัวของ delete not connecting computer เหมือนเดิมนะครับว่าเราก็คลิกที่ตัวของ select group เหมือนกันแล้วก็เลือกเป็น all ได้เลย delete not connecting computer นะครับมันจะเป็นตัวของ task สำหรับการจะลบเครื่องแล้วก็ทำการ deactivate license key เนี่ยออกให้เราอัตโนมัติจากตัวหน้าคอนโซลถ้าเกิดสงสัยครับก็หมายความว่ามีเครื่องที่เราไม่ต้องการใช้งานแล้วเราต้องการจะคลิก remove เครื่องออกจากหน้าคอนโซลนะครับแต่บางทีถ้าเกิดว่ามันมีหลายๆเครื่องเลยนะเราต้องมานั่งติ๊กออกทีละเครื่องหรอเราสามารถใช้งานเรื่องของตัว server task แบบช่วยเราทำงานได้เลยเป็นแบบนี้ตรงกล่องนะครับแล้วก็ระบุเลยครับว่าถ้าเกิดว่าตัวเครื่องเนี่ยมันไม่เชื่อมต่อมายังคอนโซลเป็นระยะเวลามากกว่ากี่วันถ้าเป็น default คือมันจะเป็น60 วันเหมือนพอตรวจสอบแล้วว่าในคอนโซลเนี่ยมันมีเครื่องที่มันไม่เชื่อมต่อมา60 วันนะมันจะทำการ deactivate license key ออกให้เราเลยรวมทั้งทำการ remove ตัวเครื่องเนี่ยออกจากตัวหน้าคอนโซลออกไปเลยครับแบบนี้เลยแล้วก็ลดวันได้ครับอย่างเช่นว่า30 วันนี้ก็ได้เหมือนกันแบบนี้คือส่วนของตัว server task นะครับโอเคส่วนถัดมาคือส่วนของตัว policy ตัว policy เขาจะแบ่งออกเป็น2อย่างเหมือนกันครับคือตัวของที่เป็น custom policy กับตัวของ built-in policy built-in policy เนี่ยครับมันก็จะมีการแบ่งแยกเรื่องของตัวแพลตฟอร์มต่างๆแบ่งแยกให้ชัดเจนแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอาจจะมีความต้องการว่าเราอยากใช้งาน policy ที่อีเดทำให้เลยเราทำยังไงได้บ้างเราเริ่มมาเสร็จปุ๊บเราอ่านเรื่องของตัว description คำอธิบายแล้วว่าโอเคเราเข้าใจแล้วว่า policy นี้จะให้เราแก้ไขอะไรได้บ้างเราต้องการจะใช้งานเราสามารถทำการคลิก3 จุดด้านหน้าแล้วก็เลือกเป็นตัว add file ได้เลยนะครับ add file ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น add file คอมพิวเตอร์หมายความว่าเลือกแค่บางเครื่องแบบนี้ก็ได้เหมือนกันหรือจะทำเป็นการ add file group ให้กรุ๊ปรับอะไรก็ได้ตรงนี้ก็ได้เลยครับผมส่วนของตัวที่เป็น built-in ครับเราก็มีความสามารถในการจะ duplicate มา custom เองได้เหมือนกันอย่างเช่นว่าตัวนี้เป็นเรื่องของโปรไฟล์เกี่ยวกับการป้องกันขั้นสูงของตัวแอนตี้ไวรัสนะครับแบบเป็นเข้มงวดเราอยากมาปรับแต่งเพิ่มเติมเป็น policy ของเราเองให้มันมาอยู่ในหัวข้อ custom เราจะได้ทำการปรับแต่งมองหาได้ถูกต้องง่ายดายมากขึ้น3 จุดครับแล้วก็ทำการ duplicate แบบนี้เลยชื่อเป็นแบบนี้อยู่ครับผมอาจจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆผมอาจจะตั้งชื่อเป็นนี่ครับอะไรแบบนี้นะครับผมพิมพ์ขึ้นมาเสร็จแล้วนี้ผมลองมาที่ตัวของ setting ดูสินี่คือเป็นรูปที่เขาทำมาเป็นแบบ built-in ครับผมลองปรับสักอย่างหนึ่งสิผมลองปรับเรื่องของตัว Windows อัปเดตเป็นไม่ต้องแจ้งเตือนนะครับตอนนี้แต่ว่าผมยังไม่มอบหมายเครื่องไหนเครื่องหนึ่งผมแค่ลองมาปรับเล่นๆดูครับผมก็คลิกที่ตัว finish ปึ๊บแล้วผมลองมาเช็คตัวของ custom ซิว่ามันมาอยู่หรือเปล่าครับเป็นหมวดของตัว endpoint Windows นี่ครับผมก็จะเจอแล้วครับว่าเป็นเรื่องของตัวที่ผมดูพิเคทขึ้นมานะครับมันก็จะไม่ไปกระทบกับตัวของ built-in ที่เป็นขั้นสูงแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มาคัสตอมเองได้เลยนะครับประมาณนี้หรือถ้าเกิดว่าเราอาจจะอยากตั้งค่าขึ้นมาเองล่ะก็ทำการคลิกที่ตัวของ new policy ได้เลยนะครับ new policy แบบนี้แล้วก็มาที่ตัว setting อย่างที่แจ้งเลยครับว่า policy เนี่ยมันหน้าตาเป็นแบบไหนการตั้งค่าขั้นสูงของฝั่ง client ก็คือแบบนั้นเลยเหมือนกันเป้เลยดรอปดาวเห็นไหมครับว่ามันตั้งค่าได้หลากหลายผลิตภัณฑ์นะครับผมคือเหมือนกับว่าตัวของ policy ตัวนี้ครับที่เป็นเขียนว่า endpoint for Windows เราไม่สามารถนำไปใช้กับตัวเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับผมเราต้องมาตั้งค่าฝั่งของตัวเซิร์ฟเวอร์เองด้วย
นะครับประมาณนี้มันก็ตั้งค่าเลือกได้มากมายนะครับผมลองตั้งค่ากันได้แล้วก็อันนี้ครับอย่างเช่นว่าเราต้องการจะตั้งค่าเรื่องของตัว policy นะครับอย่างที่เทรนนิ่งกันไปเมื่อเช้านะครับผมอย่างเช่นว่าโอเคเราต้องการตั้งค่าให้ตัว product เนี่ยมันอัปเดตออโต้นะคลิกเปิดเลยนะครับประมาณนี้เลยซึ่งเราจะสังเกตได้อย่างหนึ่งเห็นไหมครับว่าพอผมติ๊กเปิดเนี่ยเหมือนกับว่าไอ้ตรงแถบข้างหน้าเนี่ยมันมามาร์กไว้ตรงกลางนะให้สีฟ้ามันชัดขึ้นมันนี้ความหมายคืออะไรครับมีความหมายเหมือนกันนะครับถ้าเราไม่ตั้งค่านะครับมันจะขึ้นเป็นแถบแรกๆแบบนี้เป็นสีขาวด้านในพอตั้งค่าเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นเป็นตัวของสีฟ้าตรงกลางความหมายเนี่ยครับคือว่าถ้าเกิดเราส่งไปกับเครื่องไคลเอนต์ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เครื่องไคลเอนต์จะเห็นครับคือว่าตัวของการตั้งค่าเนี้ยมันจะติดล็อกกุญแจเป็นสิทธิ์ของทางทีมไอทีนั้นที่จะเข้าถึงในการตั้งค่าตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าผมตั้งค่าเสร็จปุ๊บเนี่ยผมเปิดออโต้อัปเดตปุ๊บผมลองมาคลิกซิคลิกได้นะครับผมคลิกปุ๊บกลับไปอันแรกแล้วผมก็ทำการแอสไซน์ไปให้กับเครื่องไคลเอนต์พอเขามาเปิดเซตติ้งครับความหมายคือเขามีความสามารถในการจะปิดเปิดด้วยตัวเองได้อีกทีหนึ่งนะครับจะไม่ติดล็อกกุญแจนะครับนี่คือความแตกต่างของตัวมาร์กด้านหน้านะครับแต่ถ้าเป็นตัวของสายฟ้ามันคือการฟอร์สครับเผื่อว่ากรณีถ้าเกิดว่ามันมี policy บางอย่างเนี่ยมันติดขัดมันติดปัญหามันแก้ไขไม่ได้ครับเราจะทำยังไงดีเราก็สามารถทำการตั้งค่า policy ใหม่แล้วก็กดฟอร์สไปได้เลยเพื่อให้เขามารับการตั้งค่า policy ตัวใหม่ของเราไปนะเหมือนกับเป็นการปิดการใช้งาน policy อันเก่าๆเพื่อมาใช้ตัวใหม่ซะนะครับแบบนี้เลยแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการตั้งค่าเรื่องของตัว Product Update แต่เป็นไม่ต้องให้มันอัปเดตออโต้ล่ะเพราะว่าเรามาคลิกดูเนี่ยเหมือนกับตัว Product Update เนี่ยมันก็ถูกปิดอยู่แล้วนะแต่เหมือนกับฝั่งปลายทางมันจะเห็นมันเปิดอยู่นะครับผมซึ่งทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะตั้งค่ายังไงล่ะง่ายมากเลยครับคือว่าเราแค่คลิกเปิดแล้วก็ปิดกลับมาแค่นี้เลยนะครับผมเพราะว่าเราจะเห็นแล้วครับว่ามาร์กเนี่ยมันถูกติ๊กมาแล้วว่า user ปรับไม่ได้แล้วการตั้งค่าก็คือจะเห็นแล้วครับว่ามันเป็นปิดอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคซึ่งถ้าเกิดว่าเวลาที่เราติ๊กไว้เนี่ยพอมันมีมาร์กบอกมันก็จะเป็นการระบุบอกเลยนะครับว่าเรามาเซตติ้งอะไรบ้างอันนี้คือความหมายของตัวมาร์กด้วยโอเคผมลองเซตติ้ง policy นะครับผมก็โอเคผมติ๊กเป็นตัวเอา product update auto นะครับแล้วก็เรื่องของตัวการอัปเดต Windows เนี่ยไม่ต้องแจ้งผมเนี่ยผมทำการเช็คเองโอเคครับผมอันนี้โอเคครับแล้วก็ตัวของ firewall ผมเพิ่งติดตั้งใหม่ในเครื่องใหม่ครั้งแรกครับผมปรับตัว policy ตัว firewall ผมขอปรับเป็นตัว learning mode ให้มันวิเคราะห์ก่อนเดี๋ยวมันจะมาบล็อกผมนะครับผมโอเคผมปรับปุ๊บ hard user หลังจากเสร็จปุ๊บผมตั้งเป็น automatic mode เห็นไหมครับเขาจะมีการมาร์กอะไรครับว่าโอเคเราเซตติ้งอะไรบ้างกันเองโอเคอันนี้ก็จะเหมือนกับเป็น policy แบบ default เบื้องต้นของการ POC ครับผมก็ลองเซตติ้งให้ดูนะครับเปิดเป็นตัว learning mode ปรับเป็นตัว automatic mode ตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับเรื่องของตัว Windows Update ปิดเป็น Windows Update ไว้นะครับแล้วก็การแจ้งเตือน notification โอเคอันนี้ผมไม่ต้องการให้มันมาแจ้งเตือนเยอะๆเป็น default เหมือนกันนะครับที่เป็น policy ของการ POC เบื้องต้นครับผมลองปรับเรื่องของตัว desktop notification เนี่ยผมขอเปลี่ยนจากตัว informative เป็นตัว warning แทนจะได้ไม่ต้องแจ้งเตือนอะไรผมรบกวนเยอะโอเคนี่เป็น default ปุ๊บแล้วก็จากนั้นผมอยากใช้งานให้มันครอบคลุมเรื่องของตัวเว็บด้วยผมสั่งเปิดตัวของ CK Browser ไปเลยละกันปึ๊บแล้วก็ผมต้องการให้มันเข้าถึงทุกเบราว์เซอร์เลยผมต้องการให้มันเข้าสู่ Chrome ผมจะใช้ Chrome ผมติ๊กที่ All Browser ไปเลยครับโอเคผมไม่ชอบตัวกรอบสีเขียวโอเคผมติ๊กปิดเลยนะครับเซตพวกนี้เราเซตได้แบบนี้เลยนะครับเซตไม่ได้ตัวเดียวกันแล้วก็เซตได้มากมายเลยนะครับอันนี้เลยแล้วก็ผมอยากตั้งค่าเรื่องการบล็อก USB ด้วยไม่ต้องการให้ user ที่ติดตั้งใหม่เนี่ยมาใช้งาน USB นะผมก็สั่งเปิดเลยแล้วปุ๊บผมก็โอเคมา setting rule เลยละกันผมก็ทำการคลิกที่ตัว add เหมือนเดิมครับเหมือนอย่างตอนเช้าเลยโอเค restore เรียบร้อยแล้วครับเป็นพวกอุปกรณ์ USB หน่วยความจำต่าง action ผมเปลี่ยนเป็นบล็อกไปเลยปุ๊บโอเคได้รูเรียบร้อยแล้วปุ๊บผมตั้งเซฟไว้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยก็ตั้งค่าไว้เลยครับเพราะว่าติดตั้งเสร็จปุ๊บให้ทาง user เนี่ยรีสตาร์ทเพราะว่าติดปัญหาในเรื่องของตัว device control ต้องแจ้งให้ทำการรีสตาร์ทเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าเขาจะใช้งาน USB ตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยทำการ add policy เรื่องการ allow ใหม่เองเลยว่าต้องการจะให้มันทำการ allow เฉพาะตัวไหนบ้างหรือเปล่าเนี่ยผมอาจจะใช้เป็นวิธีนี้นะครับผมทำแบบนี้เลยอันนี้ก็อยากจะเป็นยกตัวอย่างประมาณนี้เลยแล้วก็เสร็จปุ๊บเรียบร้อยแล้วก็ตั้งค่าผมพอใจแล้วผมมาที่ตัวของ add sign ต่อเลย เห็นไหมครับว่าหน้านี้จะ
คุ้นมากเลยว่าคล้ายๆตัว Task เลย Task ชื่อว่า Add Target Policy ชื่อ Assign แต่การทำงานการเลือกเหมือนกันเลยนะครับผมต่างกันแค่ชื่อเลยผมคลิกที่ Assign ต่อปุ๊บอันนี้เป็นคำแนะนำอีกอย่างนะครับว่าอย่างที่รู้เลยครับว่า policy มันค่อนข้างยืดหยุ่นอยู่แล้วว่าเรา setting กันเลยว่า policy ตัวเนี้ยเราต้องการให้เฉพาะแค่เครื่องนี้รับก็ได้นะครับไม่ติดขัดเลยเครื่องนี้รับเครื่องเดียวก็ได้หรือว่า policy ตัวนี้ที่ผมตั้งมาต้องให้เฉพาะแค่ฝ่าย IT เนี่ยใช้เท่านั้นก็ได้เหมือนกันเราตั้งค่าอย่างนี้ก็ได้ครับเผื่อว่าเราอาจจะมี policy ของหลายๆแผนกก็ได้เลยนะครับมันค่อนข้างยืดหยุ่นแต่สมมติว่า policy ตัวนี้ที่ผม setting ไว้เนี่ยครับเป็นตัวอย่างผมเซตเป็นกลางๆที่ยังไงแล้วครับเบื้องต้นทุกเครื่องในองค์กรเนี่ยจะต้องใช้ตัวนี้ก่อนเลยคำแนะนำครับคือผมแนะนำว่าให้เลื่อนมาหาเป็นตัว Dynamic Group Frame สีฟ้านะครับแล้วเราคลิกแตกออกมาให้คลิกเช็คบล็อกในส่วนของตัวที่เป็น Windows Desktop ไปเลยครับว่ายังไงซะแล้วเนี่ยทุกเครื่องในองค์กรเนี่ยจำเป็นต้องรับ policy กลางๆเนี้ยไปใช้งานการป้องกันก่อนนะแล้วใน policy ของแยกๆของแต่ละกลุ่มเดี๋ยวเราค่อยมาทำภายหลังก็ได้ประมาณนี้เลยกับยังไงทุกเครื่องเนี่ยที่อยู่บนคอนโซลจะต้องรับตัวนี้ก่อนนะเสร็จได้เลยปุ๊บเรียบร้อยประมาณนี้เลยหรือถ้าเกิดว่าเรา setting policy ของฝั่งที่เป็นตัวของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยว่าเซิร์ฟเวอร์กลางๆก็ต้องใช้งานเป็นตัวแบบตัวนี้ก่อนนะแล้วก็เสร็จปุ๊บแล้วก็มาที่ assign เหมือนกันแต่ว่าเราจะไม่ assign ให้กับตัว Windows Desktop ครับเพราะมันจะไม่มีเซิร์ฟเวอร์เราแค่จะเปลี่ยนการ assign ของ policy ใหม่ของเราเนี่ยที่เป็นฝั่งเซิร์ฟเวอร์ก็คือต้องเป็น Windows Computer ปุ๊บเลือกเป็นตัว Windows Server แบบนี้ก็ได้เป็นเซิร์ฟเวอร์กลางๆให้เขาไปนะครับค่อนข้างปรับแต่งลูกเล่นได้มากมายครับยืดหยุ่นมากๆนะครับปรับได้เลยแล้วก็ในส่วนของตัว setting ที่ผมแจ้งครับว่าmanagement agent จะตั้งค่าเรื่องของตัวการ synchronize มาจากตัวคอนโซลเนี่ยคือถ้าเป็นฝั่งของตัว on cloud มัน setting ไม่ได้นะครับผมคือมันอยู่ในหมวดหมู่ของตัว policy เลยครับ policy แล้วก็เป็นตัวของ management agent ครับแต่ on cloud setting ไม่ผ่านนะครับถ้าเป็นตัวของ on premise มันจะมีให้ตั้งค่าเรื่องของตัว connection นะครับปรับเรื่องของเวลาได้เลยอีกจุดหนึ่งครับของการ setting policy นี่ที่ผมอาจจะแจ้งนิดนึงครับที่เป็นตัวของ user interface แล้วก็ตัวของ access setup ที่เป็นการ setting ตัว password เมื่อเช้าที่เราเห็นตัว password ครับมันจะมีให้ช่องให้เราเช็คเนี่ยแค่ช่องเดียวแต่ policy จะมี2บรรทัดถ้าเป็นในปัจจุบันนะครับผมแนะนำเลยว่าทางลูกค้าทุกท่านนะครับให้สนใจเฉพาะแค่บรรทัดที่2หรือมองหาตัวเลขที่เยอะที่สุดไว้ก่อนบรรทัดแรกเรามองข้ามไปเลยครับเพราะว่าบรรทัดแรกหมายความว่าเป็นการตั้ง password เนี่ยสำหรับตัวของเวอร์ชัน6แล้วก็ต่ำกว่านั้นซึ่งเป็นในส่วนของตัวเวอร์ชันที่เราไม่ได้มีการซัพพอร์ตให้ใช้งานแล้วเราไม่ได้มีตัวติดตั้งให้เราดาวน์โหลดให้แล้วนะครับผมเวอร์ชันที่เป็น7ขึ้นไปก็คือจะรวมทั้งตัว9 10 11นั่นเองถ้าเราเซตตัวนี้ตัวของโปรแกรมมันถึงจะติดพาสเวิร์ดล็อกให้เรานะครับผมเพราะบางทีถ้าเกิดว่าเราสงสัยว่าเราเซตพาสเวิร์ดแล้วนะทำไมโปรแกรมมันไม่ล็อกให้แนะนำว่าเบื้องต้นคือให้เข้ามาเช็คก่อนครับว่าเราไปเซตเป็นอันแรกหรืออันที่2แต่พอถ้าเกิดเราเซตอันที่2ไปแล้วเนี่ยยังไงซะแล้วตัวของโปรแกรมจะต้องล็อกพาสเวิร์ดอยู่ดีนะครับประมาณนี้เลยถัดมาคือส่วนของตัว notification ครับมันจะเป็นเรื่องของตัวการแจ้งเตือนเหตุการณ์ต่างๆเข้าทางอีเมลทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็น built in เหมือนกันที่เขามีมาให้ยกตัวอย่างเลยครับสิ่งที่แนะนำหน่อยครับว่ามีเป็นเรื่องของตัวการแจ้งเตือนแบบไหนบางที่ควรจะต้องเปิดใช้งานไหมครับแนะนำว่าก็คือตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์ต่างๆที่มันเป็น malware ตรวจพบบนเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่งเนี่ยให้แจ้งเตือนเข้าทางอีเมลเราเลยนะเราจะได้รับทราบจะได้ไปตรวจสอบบนหน้าคอนโซลจะได้ไปทำการแก้ไขได้ก็จะแนะนำว่าเปิดเป็นตัวนี้ไว้เลยก็ได้นะครับผมตัวนี้หรือว่าบางท่านก็อาจจะเอาเพิ่มเติมก็ได้ครับว่าเป็นเรื่องของตัวอัปเดตตัวของโปรแกรมเผื่อว่าเราอาจจะต้องการเรื่องของตัวการอัปเดตโปรแกรมให้มันมีความทันสมัยอยู่สม่ำเสมอก็ได้เหมือนกันแต่ที่แนะนำมาหลักคือจะเป็นตัวนี้ครับที่ชื่อว่า malicious file detect นะครับวิธีการใช้งานครับคือเราต้องคลิกที่ตัว3จุดแล้วคลิกที่ตัว enable ก่อนครับให้สถานะของด้านหลังที่เป็น enable เนี่ยมันเปิดสีเขียวขึ้นมาก่อนพอเสร็จแล้วครับให้เรามาคลิกที่ตัวของ edit ต่อแล้วก็ให้เลือกที่หัวข้อสุดท้ายเลยที่เป็น distribution นะครับแล้วก็สามารถระบุเรื่องของตัว email address ครับได้มากกว่า1อีเมลเลยครับสำหรับคนที่เราต้องการส่งเรื่องของตัวอีเมลแจ้งเตือนเข้าไปครับส่งมาได้เลยอันนี้ก็คือจะเป็นความแตกต่างเหมือนกันครับพอเป็น on cloud เรา setting อีเมลส่งได้เลย
on premise อย่างที่แจ้งครับว่าต้องไป setting เรื่องของตัว mail server ก่อนนะครับอันนี้เลย notification ก็ประมาณนี้เลยโอเคแล้วก็ในเมนูมองอื่นๆนะครับผมก็ถ้าเป็นอย่างฝั่งของตัวที่เป็นคอมพิวเตอร์ยูเซอร์ตรงนี้ตรงคอมพิวเตอร์ยูเซอร์ครับหมายความว่าตัวคอนโซลเนี่ยมันมีความสามารถในการจะซิงก์กับตัวของ Active Directory ครับขึ้นมาใช้งานเรื่องของตัวยูเซอร์ใน AD ครับด้วยก็ได้สำหรับการล็อกอินเข้าใช้งานต่างๆหรือแม้แต่ว่าเราอาจจะต้องมีการทำฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับว่าบล็อกบล็อกบล็อก USB หรือว่าบล็อกเว็บไซต์ by user ครับแบบว่า user คนนี้ล็อกอินเข้ามาในเครื่องนี้ก็ให้มันบล็อกไปเลยตาม user เขามันก็อาจจะต้องใช้งานกับตัวของที่เป็นคอมพิวเตอร์ user ที่ต้องมีการซิงก์กับตัวของ Active Directory ขึ้นมาใช้งานนะครับถ้าเป็นตัวของ License Management เนี่ยมันก็จะเป็นการระบุถึงตัว License นั่นเองว่า License Key เราเป็นยังไงใช้งานไปเท่าไหร่แล้วหมดอายุวันไหนส่วนฝั่งของตัว Access Line นี้ก็จะเป็นการเพิ่มเรื่องของตัวสิทธิ์การใช้งานต่างๆครับให้กับ User ท่านอื่นๆเนี่ยเข้ามาใช้งานคอนโซลควบคู่กับเราอันนี้ก็คือความแตกต่างอย่างครับถ้าเป็นฝั่งของตัว On Premise เราคลิกที่ตัวของ User แล้วทำการคลิก Add New เพิ่มส่วนของตัว Username และ Password ต่างๆให้เขาใช้งานได้กับเราได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าพอเป็นฝั่งของตัว On Cloud เราต้องไปเพิ่ม User ในฝั่งของตัวที่เป็น EBA Business Account นะครับโดยมาที่ตัวเมนูของไอคอนรูปหัวคนครับที่เป็นตัว User Management แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการคลิกที่ตัวของ New User เพิ่มขึ้นมาใส่ชื่อนามสกุลต่างๆครับของตัว User นั้นเข้ามาแล้วก็ Email Address ครับที่จะให้เขาใช้งานตัวของ Business Account หรือว่าตัวของ Console กับเรานะครับตัวของ Cloud ล็อกอินเข้าใช้งานโดยอีเมลถ้าเป็นตัว On Premise ใช้ Username Password ในการเข้าใช้งานนะครับผมซึ่งเราจะเห็นในใช่ครับว่ามันไม่มีให้เราตั้งค่า Password เลยเพราะว่ามันจะเป็นการส่งเมล Verify ไปที่ปลายทางแล้วก็ให้ทางปลายทางเนี่ยระบุเรื่องของตัว Password เข้าใช้งานอีกทีหนึ่งแบบนี้เลยแต่ว่าก็เสร็จแล้วเนี่ยเราอย่าเพิ่งทำการ create นะครับเราต้องเลื่อนลงมาก่อนฝั่งของตัว Access Line มันจะมีให้เราทำการระบุเห็นไหมครับแบบนี้ซึ่งที่เป็นตัวของ Company Access นะครับมันจะเป็นการ setting เกี่ยวกับตัวของ Business Account ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้ทาง User ท่านนี้มาปรับแต่งหรือมาทำการ deactivate ตัวของ license key ออกจากตัวของหน้านี้ได้ครับปรับเป็นตัวของ read ไว้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับเป็น write ก็คือเขาใช้งานได้แบบเต็มรูปแบบเหมือนอย่างเราเลยนะครับผมที่เป็นแบบ full access เป็น super user เลยส่วนด้านล่างครับก็จะมีเห็นบอกครับว่าเป็นตัวของ ESET Protect เนี่ยตัวคอนโซลถ้าเกิดว่าเรา setting ใช่ไหมครับแล้วเราไม่มาปรับตั้งค่าเนี่ยเรา create เลยเขาจะไม่สามารถเข้าใช้งานตัวคอนโซลได้นะครับเราต้องมาปรับตั้งค่าเขาก่อนเราต้องการให้เขาเข้าใช้งานกับเป็นทีม IT อีกท่านหนึ่งเลยเราต้องปรับเป็นไลท์แบบนี้เลยนะครับเป็นไลท์เลยไลท์ทั้งคู่ได้เลยเขาจะได้มีสิทธิ์ในการเข้ามาปรับแต่งตัวของ EBA ได้แล้วก็มาใช้งานตัวของตัวคอนโซลได้ด้วยประมาณนี้เลยแล้วก็เรื่องของตัวเวลาที่มันจะมีการล็อกเอาท์ออกเองครับถ้าเป็นฝั่งของตัว On Cloud เวลามันจะอยู่ที่30นาทีหมายความว่าเรา AFK เราวางเมาส์ทิ้งไว้บนคอมพิวเตอร์ครับพอมันผ่านไป30นาทีเนี่ยมันจะทำการล็อกเอาท์ให้เองอัตโนมัติแต่ถ้าเป็นฝั่งของตัว On Premise เวลาขั้นต่ำของมันคือตัว10นาทีที่เขาตั้งไว้เป็น default ครับถ้าอยากปรับแต่งเรื่องของตัวเวลาให้มันนานๆกว่านี้เรามาปรับแต่งที่ตัวของ Idle Session ทำเอาได้เลยส่วนถ้าเกิดจะปรับแต่งที่ตัวของ User เราเองก็คือให้มาหาที่ตัว User เราคลิก3จุดแล้วก็ทำการ Edit แล้วก็ค่อยมาปรับเองเลยครับว่าเป็นเรื่องของตัวเวลาครับแบบไหนดีส่วนของตัวการใช้งานพวกคอนโซลพวกเนี่ยครับมันจะมีการตั้งค่าที่เป็นเขาเรียกว่า two factor เป็นการเข้ารหัส2ชั้นเพื่อเอารหัส OTP ได้ทีหนึ่งเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดเราไม่ต้องการใช้งานก็ติ๊กออกก็ได้ต้องการใช้งานก็เปิดไว้นะครับผมโอเคครับแต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งของตัว on prem คือเราต้องเซตติ้งที่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับฝั่งของตัวคอนโซลทั้งหมดเลยมาเซตติ้งเรื่องของตัวเวลาเองด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเราก็สามารถเพิ่มเรื่องของตัวสิทธิ์ที่เป็น permission set ได้เลยครับว่าเราต้องการให้ทาง user คนใหม่เนี่ยใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนโดยการคลิกที่ permission set ก็ new ขึ้นมาจะอยู่ในหมวดหมู่ของตัวที่เป็น functionality นะ functionality ตัวนี้เลยเห็นไหมครับแบบนี้เลยจะแบ่งหมวดหมู่ให้อย่างเช่นว่าตัวนี้ก็คือในฝั่งของตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยพวกเมนูคอมพิวเตอร์ด้านบนตรงนี้นะครับอันที่2เลยว่าจะให้เขาเข้าใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนมาทำการมอนิเตอร์ก็พอใช้งานไม่ได้อื่นๆหรือว่าโอเคปรับเป็น use มาใช้งานได้ด้วยเพียงแค่ว่า
มา edit เล็กน้อยแต่ว่าคุณไม่สามารถ delete ได้คุณไม่สามารถเพิ่ม add new ได้เราตั้งใครเลยหรือถ้าเกิดปรับเป็นไลท์ก็หมายความว่าเป็นการแบบเต็มรูปแบบนะครับเป็นสิทธิ์เต็มรูปแบบเลยนะครับมันปรับตามตั้งค่าได้เลยครับมันค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ทีนี้ครับส่วนของตัวเมนูถัดมาถ้าเป็นฝั่งของ on premise มันจะเป็นเรื่องของตัว certificate นะครับถ้าเกิดว่าในการประชุมครั้งนี้ครับมีลูกค้าที่ใช้งานตัวของ on premise อยู่จะแนะนำว่าในเมนูที่เป็น peer certificate กับตัวของ certificate authority ครับแนะนำว่าให้คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกในส่วนของตัวที่เป็นชื่อว่าserver ser กับตัวของ agent ser เนี่ยครับทำการ export ออกมา backup ไว้นะครับผมเพราะว่าตัว ser เนี่ยมีความสำคัญตรงที่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเรามีความจำเป็นต้องย้ายตัวคอนโซลเราไปอีกตัวของเซิร์ฟเวอร์เครื่องหนึ่งเครื่องใหม่ของเราและถ้าเกิดว่าเราลืมเรื่องการแบ็กอัพตัวดัตต้าเบสไว้หรือว่าเราลืมเรื่องของตัวการแบ็กอัพเซิร์ฟเนี่ยความหมายคือเราต้องทำการติดตั้งเรื่องของตัวเอเจนต์ครับให้ใหม่ทุกเครื่องเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดองค์กรเรามีหลายๆเครื่องมันอาจจะวุ่นวายนะผมมันคือเราทำการแบ็กอัพไว้เพื่อแล้วเราย้ายตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับตัวของคลเอนมันจะได้วิ่งตามเซิร์ฟไปด้วยมันจะได้ปรากฏอยู่บนหน้าตัวของคอนโซลเครื่องใหม่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวของCertification Authority ครับมันก็จะเป็นชื่อว่า ESMC ไม่ก็ตัวของ ESET Protect ก็จะแนะนำให้ทำการ Export ออกมานะครับแล้วก็อาจจะวางไว้ที่ตัวของเครื่องเซิร์ฟเวอร์เองด้วยแล้วก็ไว้นอกเครื่องเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับแบ่งไว้หลายๆที่ส่วนของเมนูสุดท้ายครับในฝั่งของตัวมอที่เป็นตัวของ Audit Log Audit Log ก็จะเป็นตามมาตรฐานแหละครับว่าเก็บให้ตรวจสอบได้ครับว่ามี User ท่านไหนบ้างนะครับที่อาจจะเข้ามาใช้งานแล้วก็มาตั้งค่าอะไรที่มันดูผิดปกติกับเราใช้งานแล้วมันดูมีความผิดปกติเกิดขึ้นมาจะได้รับทราบได้ว่า User ท่านนี้เขามาเซตติ้งตรงนี้นี่เองนะครับผมประมาณนี้เลยอันในส่วนสุดท้ายครับก็คือจะกลับไปที่ตัวของแดชบอร์ดนั่นเองส่วนของตัวแดชบอร์ดนะครับมันจะเป็นเมนูที่สำหรับการรายงานสถานะภาพรวมต่างๆบนตัวของคอนโซลของเราว่าเป็นยังไงบ้างโดยเขาจะแบ่งเป็นเรื่องของตัวสถานะที่เป็นพวกชุดคอลัมน์ต่างๆแสดงข้อมูลตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวของ Status Overview Status Overview มันจะเป็นหน้าที่บ่งบอกถึงตัวภาพรวมว่าตอนนี้เรามีการติดตั้งเรื่องของตัวโปรแกรมแอนตี้ไวรัสเข้ามากี่เครื่องสถานะพวกนี้ครับผมสถานะพวกนี้ขอแค่ว่ามีการติดตั้งแค่ตัวเอเจนต์ก็จะเข้ามานับ1 2 3แล้วนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็สถานะพวกนี้ครับว่าที่เป็นโอเค attention สีเหลือง security list ต่างๆสีแดงครับความหมายก็คือพวกสถานะแจ้งเตือนที่หน้าโปรแกรมเลยครับเคียวเรื่องแดงเป็นยังไงแบบนี้เลยส่วนถ้าเป็นตัวของ device status ก็จะเป็นแบ่งแยกให้ครับว่า Windows Desktop เนี่ยมันเป็นยังไง Windows Server มันเป็นยังไงถ้าเป็นตัวของ connection status ครับมันก็จะเป็นการระบุได้ครับว่าใน1 วันถ้า1 day หมายถึงว่าเป็นวันนี้นะครับผมว่ามันมีเครื่องเนี่ยเชื่อมต่อออนไลน์เข้ามายังคอนโซลเป็นปกติกี่เครื่องว่าขาดการเชื่อมต่อเป็นเวลาในเวลา3 วันเนี่ยกี่เครื่อง7 วันหรือมากกว่า7 วันมีทั้งหมดกี่เครื่องครับเพื่อตรวจสอบได้ว่ามันมีความผิดปกติหรือเปล่าคือเครื่องมันถูกปิดจริงๆเอเจนต์มันติดปัญหาหรือว่าโอเคเป็นเครื่องที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วเราจะได้ไปจัดการรีมูฟเครื่องออกแล้วขอ license key กลับมาให้เราใช้งานได้นั่นเองครับมีเรื่องของตัวการแจ้งเตือนเหมือนกันครับว่ามันมีเครื่องที่ยังไม่ได้อัปเกรดเวอร์ชันเนี่ยตั้งแต่พวกโปรแกรมเอเจนต์ endpoint มันเป็นยังไงบ้างแจ้งเตือนได้เหมือนกันเลยส่วนถ้าเป็นตัวของ security overview ข้ามถัดมาครับ security overview คือจะเป็นรายงานสถานะครับพวกของการตรวจจับต่างๆที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขยังไม่ได้รับการแก้ไขในที่นี้หมายความว่าพวกเหตุการณ์ต่างๆที่มันเก็บมาแล้วมันอาจจะเกี่ยวข้องว่าต้องให้ทางทีมไอทีตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะจัดการยังไงกับมันหรือว่ามันอาจจะเป็นพวกไฟล์ซิสเต็มไฟล์วินโดว์ต่างๆไฟล์ที่ติดซิสแอดมินก็ให้ทำการกักเก็บไปก่อนนะครับผมก็ตรวจสอบได้เหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างส่วนถ้าเกิดว่าที่ใช้งานเป็นตัวของ Asset Light Guard ครับก็จะมีเป็นตัวของคอลัมน์เพิ่มเติมมาให้ครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมพวกการตรวจสอบการตรวจจับต่างๆมีพวกเครื่องที่ส่งไปตรวจสอบมากที่สุดเนี่ยไฟล์ต่างเป็นยังไงจะได้ตรวจสอบเรื่องของตัวพฤติกรรมการใช้งานของทาง user ได้ด้วยครับว่าเขาใช้งานผิดปกติหรือเปล่าถ้าเกิดใช้งานพวกตัวของ Asset Inspect หรือว่าเรื่องของตัวที่เป็น365ครับก็จะมีเป็นเรื่องของ list tab นี่เหมือนกันว่ามันตรวจพบเป็นยังไงบ้างนะครับผมเหตุการณ์ต่างๆให้เรา ส่วนถ้าเป็นในส่วนของคอลัมน์ที่ชื่อว่าตัวคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นภาพรวมครับสถานะต่างๆครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมว่าปัญหาโดยรวมที่มันแจ้งเตือนสีเหลืองสีแดงมันเป็นแบบไหนเล็กไปเราสามารถขยายได้เลย
ครับปรับเป็นเทเบิลก็ได้เผื่อไม่ชอบแบบตัวชาร์ตโดนัทนะครับเลยหรือว่าเรื่องของตัว operating system โดยรวมมันเป็นยังไงตัวเลยเลยซึ่งมันกับว่าถ้าเกิดว่าในทางนี้ครับเราเอกใจว่าเอ๊ะหน้าตามันคุ้นๆจังเลยคือในส่วนของตัวแดชบอร์ดครับมันก็คือการเอาตัวของรีพอร์ตในตัวคอนโซลนะครับมาแสดงผลแบบเรียลไทม์ให้เราเห็นภาพไปนั่นเองประมาณนี้เลยถัดมาที่เป็นตัวของ anti virus detection นะครับก็จะเป็นพวกเรทรายงานเกี่ยวกับสถานะพวกการโจมตีของตัวไวรัสเข้ามาทางคอมพิวเตอร์แหละครับว่าช่วงของ30 วันมันเป็นยังไงบ้างเรทการโจมตีหรือว่าช่วงของ7 วันมันมีลักษณะการโจมตีเป็นแบบไหนอะไรบ้างที่การโจมตีเข้ามานั่นเองครับพวกเครื่องที่มันมีการตรวจพบเยอะๆเป็นยังไงอันนี้ส่วนถ้าของที่เป็นตัว firewall detection จะคล้ายๆกับตัวของ anti virus detection นะครับแต่ว่ามันจะเน้นรายงานที่เกี่ยวข้องกับตัวของการโจมตีเข้ามาทางเน็ตเวิร์กแบบนี้เลย ซึ่งเรามีความสามารถครับในการจะคลิกแล้วก็ทำการ detail information เพื่อดูเรื่องของตัว report ได้เหมือนกันครับจะได้เห็นครับว่ามันเป็นเรื่องของตัว target ตัวไหนเล่นงานเข้ามาที่ยังตัวพอร์ตตัวไหนโจมตีมาแบบไหนสถานะการรับมือมันเป็นยังไงนะครับ target port target IP การรับมือมันเป็นยังไงบ้างเราตรวจสอบไปเลยครับแหล่งที่มันเป็นยังไงนี่เลยส่วนของตัวที่เป็น ESET application ครับก็ตรวจสอบได้ว่าโดยรวมเนี่ยทุกซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับ ESET ที่เราติดตั้งอยู่บนตัวแคลนเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วมันมีเวอร์ชันใหม่ให้อัปเดตหรือยัง ครับ Cloud Based Protection ก็เป็นภาพรวมของพวกที่เป็น Cloud Based Protection ครับพวกลักษณะของตัว Cloud Lab Cloud Sandbox ครับว่ามันมีลักษณะการป้องกันให้เราเป็นแบบไหนยังไงบ้างนั่นเองถ้าเกิดต้องการจะเพิ่มเองครับเราก็มีความสามารถในการจะ add dashboard ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ทำการคลิกที่ตัวปุ่มบวกครับเพื่อทำการเอาตัว report ที่เราต้องการเนี่ยมาโชว์ได้เลยนะครับคัสตอมเป็นหน้าของเราเองก็ได้จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็นี้ผมอาจจะเพิ่มเติมให้เล็กน้อยครับว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้มีทางลูกค้านะครับสนใจว่าเราอยากลองเปลี่ยนจากคอนโซลที่เป็นของตัว on premise เนี่ยเราอยากเปลี่ยนมาใช้งาน on cloud ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนมาใช้งาน on cloud ข้อดีเลยครับคือเราไม่จำเป็นต้องติดตั้งใหม่นะครับผมคือในฝั่งของตัว on cloud ครับในส่วนของตัว quick link เนี่ยมันจะมีเป็นตัวที่ชื่อว่า download migration policy อยู่ผมคลิกดาวน์โหลดมาสิปึ๊บได้เป็น policy แบบนี้มามันจะเป็น policy ครับสำหรับทำการ migrate โยกย้ายพวกเครื่องเอเจนต์ต่างๆที่อยู่บนตัว on premise เนี่ยให้มันทำการเขียนค่าใหม่ให้เอเจนต์เขาวิ่งมาเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งบนของตัว console cloud แทนนะผมซึ่งวิธีการทำงานครับก็แค่ว่าเราได้มาปุ๊บใช่ไหมครับเราได้มาจากตัว console cloud เสร็จแล้วเรากลับไปเปิดของ console on premise มาที่ตัวของเมนู policy ทำการคลิกที่ตัวของ action แล้วก็ import คลิกอัปโหลดแล้วก็เอาตัวของ policy นี้ open เข้ามาครับอัปโหลดลงไปในคอนโซลมันจะตกมาอยู่ในส่วนของตัวเมนูที่เป็นเกี่ยวกับ management agent นะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นชื่อพวกของการไมเกรดต่างๆครับเราก็สามารถทำการเดี๋ยวผมลองแอดเข้ามาให้ดูกันนะปึ๊บอันนี้ครับผมเป็นตัวที่ผมทำเข้ามาครับเป็นตัวนี้เลยนะครับเรื่องนี้เหมือนกับว่าเราจะใช้งานต่อก็ทำการคลิกที่3 จุดแล้วก็ทำการ edit นั่นเองนะครับแล้วเราก็มาเซตติ้งได้เลยซึ่งเหมือนกับว่าถ้าเป็นฝั่งของตัว on premise เนี่ยมันก็จะมีให้เราเซตติ้งเพิ่มเติมเองครับว่าให้มันมาใช้งานตัวของpolicy ตัวนี้ยังไงแล้วก็ assign ไปที่ทุกเครื่องได้เลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยซึ่งพอเราส่งไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งตัวเครื่องของฝั่ง on premise เนี่ยมันจะค่อยๆทำการโยกย้ายตัวเองเข้ามายังตัวของ console on cloud เองเลยนะครับประมาณนี้เลยนี่คือจะเป็นความสะดวกนะครับผม แต่ส่วนถ้าเกิดว่ามีทางลูกค้าที่ใช้งานตัวของ on cloud อยู่แล้วรู้สึกว่าเราอยากกลับไปใช้งาน on premise ต้องแจ้งเลยว่าถ้าเกิดว่าเราจะกลับไปใช้งาน on premise เราจำเป็นต้องดาวน์โหลดตัวของเอเจนต์ฝั่งของตัว on premise ครับไปติดตั้งใหม่ในทุกเครื่องเลยนะครับเพื่อให้เครื่องเขาวิ่งมาเชื่อมต่อที่ฝั่งของตัว local host เราแทนนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยย้ายจาก on prem ขึ้น cloud เราไมเกรดได้ย้ายจากตัวของ on cloud ลงมา on prem ต้องติดตั้งใหม่นะครับผมประมาณนี้ ครับผมวันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับของการเทรนนิ่งช่วงบ่ายที่เป็นตัวของ ESET Protect นะครับผมถ้าเกิดว่ามีคำถามส่วนไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
อันนี้ก็เป็นคำถามในช่องแชทนะครับว่าเราจะทำเรื่องของตัว policy พวกแยกเครื่องติดไวรัสให้มัน isolate อัตโนมัติต่างๆได้หรือเปล่านะครับก็ถ้าตรงเนี้ยครับต้องแจ้งก่อนว่าเรื่องของตัวการ isolate ถ้าเป็นพื้นฐานที่เป็นตัวของ ESET Protect นะครับผมมันจะไม่ได้มีการคัดแยกให้ครับว่าเครื่องนี้ติดไวรัสต้องทำการ isolate อัตโนมัตินะครับผมมันคือเหมือนกับว่ามันแค่จะมีเรื่องของตัวหลอกแจ้งเตือนครับว่ามันมีการตรวจพบเจอของไวรัสมัน detect ได้แต่สิ่งที่เราต้องกังวลครับคือว่ามันทำการ action เนี่ยมันเป็นทำการแก้ไขให้เราเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับแก้ไขเราเรียบร้อยแล้วหรือยังนั่นเองแต่ถ้าเป็นเรื่องของตัวการ isolate เนี่ยเราอาจจะต้องมาทำการแมนนวลเองแต่ในกรณีถ้าเกิดว่าเราต้องการว่าถ้ามันเจอเรื่องของตัวเครื่องผมยกตัวอย่างแบบพูดเป็นเหตุการณ์แบบสมมติว่า accident นะครับว่าเราเจอพวกตัว ransomware หรือว่าพวกของเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วเราต้องการให้ตัวของตัว ESET เนี่ยมันทำการ isolate เครื่องอัตโนมัติเลยแล้วก็ทำการแยกเครื่องให้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างถ้าเป็นแบบนี้ครับมันต้องไปอยู่ในตัวของตัวโซลูชันที่เป็นตัว ESET Inspect หรือว่าตัวของ EDR นะครับเพราะว่าพวกตัวของ EDR เนี่ยเวลาที่เรากังวลเรื่องของตัวไวรัสหรือว่าเรื่องของตัวเหตุการณ์ที่มันอาจจะรุนแรงมันจะมีการกำหนดเขียนค่าที่เป็นเรื่องของโลดรูที่เป็นตัวกฎของฝั่ง EDR อยู่ครับว่าถ้าเกิดเจอเหตุการณ์ลักษณะประเภทคล้ายๆแบบนี้มันจะมีแอคชั่นอัตโนมัติเลยว่าให้ทำการปิดเครื่องอัตโนมัติเลยไอโซเลตให้เลยอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าเคลียร์เรื่องของการคีย์โปรเซสต่างๆให้เลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว ESET Protect มันจะเป็นพื้นฐานครับว่าเราต้องอาจจะต้องทำการตรวจสอบแล้วก็ตัดสินใจเองครับว่าเราจะทำงานกันยังไงกับมันดีแต่ถ้าเป็นตัวของ EDR มันยังพอที่จะทำการแบบเป็นออโตเมติกได้ครับว่าเจอเหตุการณ์นี้ปุ๊บทำการตัดเลยก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับถามตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับผม หรือถ้าเกิดว่าทางผู้เข้าร่วมในวันเนี่ยครับเผื่อว่าอาจจะอยากได้เป็นตัววิดีโอดูย้อนหลังเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดต่อทางเซลล์ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าผมก็จะมีจัดทำวิดีโอไว้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าต้องแจ้งก่อนนิดนึงครับว่าถ้าเป็นในวิดีโอนะตอนนี้ครับตัวของ Endpoint อาจจะเป็นวิดีโอเวอร์ชัน10นะครับผมแต่ว่าไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าตัวของเวอร์ชัน11เนี่ยมันจะเน้นเรื่องของตัวการปรับปรุงต่างๆมาเพิ่มเติมแล้วก็แค่มีการเปลี่ยนชื่อเรื่องของตัวฟีเจอร์ภายในบางอย่างเฉยๆแต่ในเรื่องของตัวการทำงานการป้องกันครับมันคงเดิมเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากจะทำการดีมายทบทวนอีกทีก็สามารถติดต่อทางเซลล์ขอวิดีโอเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม